สวัสดีค่ะพบกับฟุกมีชาโมฟลุกกี้นะคะวันนี้พิเศษมากๆเพราะปกติเราจะทำคลิปภาษาโปรตุเกสเนาะแต่วันนี้เราทำสุดท้ายเพราะว่าพิเศษมากๆเราจะพาทุกคนไปรักษาผิวกันโดยเฉพาะผิวหน้าไปกันเลยโอเควันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องหนึ่งเรารู้สึกหน่อยมากช่วงนี้รู้สึกว่าผิวแบบโทรมแต่งหน้าไม่ติดทำอะไรก็ไม่ได้เราอะไม่ใช่คนที่แบบเกิดมาผิวดีเลยหน้าดีไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นคือแบบเราก็ต้องมีการใช้สกินแคร์ที่ใครก็ตามที่บอกว่าดีของดีต้องใช้เราก็ต้องมีเหมือนกันหรือว่าจะกินวิตามินเราก็กินนะกินน้ำเราก็กินนะเคยไหมที่แบบทำเท่าไหร่แล้วอะผิวเรียกก็ยังแบบรู้สึกว่ามันยังติดอะไรอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าบางทีอะทั้งทาทั้งกินบางทีอาจจะไม่พอก็ได้โดยเฉพาะแบบทุกวันนี้มลพิษอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด PM 2.5 แน่นอนมันส่งผลเพราะเราหายใจเข้าไปทุกวันในร่างกายเราก็ต้องแบบรับทุกวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบหาตัวช่วยเอาวิตามินมาสู้เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีวิธีป้าที่จะแบบทำให้ผิวหน้าเราอะดีจากภายในสู่ภายนอกแล้วเราก็เลยไปเจอวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าวิธีการฉีดวิตามินเข้าผิวก็มีหลายคนเลยนะที่แบบทำวิธีเนี้ยเราก็เลยแบบไปลองหาข้อมูลมาเราพบว่ามีคลินิกหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่แถวดอนเมืองชื่อว่า Brilliant Care Clinic มีการรักษาแบบฉีดวิตามินซึ่งวิตามินที่เนี่ยมีหลายตัวมากๆแต่หลักๆเนี่ยจะเป็นวิตามินซีที่แบบช่วยเรื่องผิวเราส่วนใหญ่แล้วก็จะมีวิตามินตัวอื่นๆที่มีสาร anti aging ช่วยในการฟื้นฟูบำรุงผิวแล้วก็ลดการหย่อนคล้อยซึ่งตอนนี้อายุ26ก็ควรจะใส่ anti aging เข้าไปบ้างเพื่อแบบหยุดไว้ที่ตรงนี้ไม่ให้แบบมันเพิ่มไปกว่านี้เนาะพูดแล้วก็ตื่นเต้นแล้วอะไปกันเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะขับไปเส้นราชพฤกษ์แล้วก็ไปเลี้ยวเข้าชัยพฤกษ์เพื่อที่จะแบบข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาไปเส้นแจ้งวัฒนะกันแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยวเข้าวิภาวดีไม่ยากแบบเดียวเดี๋ยวก็ถึงเส้นทางที่ใช้นะคะเราวิ่งมาจากเส้นราชพฤกษ์เนาะแล้วก็ขึ้นสะพานพระราม4พอถึงวิภาวดีเนี่ยเราก็ยูเทิร์นสะพานแรกเลยสะพานตรงที่ก่อนถึงเจ๊เล้งเนาะเพื่อไม่ให้เลยนะคะเวลาลงสะพานเนี่ยเราก็ต้องชิดซ้ายทันทีเพื่อเข้าสู่หมู่บ้านชวนชื่นโมดัสนี่ตรงนี้เลยค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าบิลเลียนแคร์คลินิกแล้วจอดรถสะดวกมากข้างหลังนี่เองแล้วก็ถ้าใครมีเวลาจองมาแล้วนะคะเดี๋ยวที่นี่เขาจะจองที่จอดรถไว้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่จอดรถเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะเพราะว่าได้ยินว่าที่นี่มีการฉีดวิตามินก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจช่วงนี้ก็เลยอยากจะลองฉีดวิตามินดูค่ะเดี๋ยวให้ดูโปรแกรมก่อนนะคะเป็นในส่วนของโปรแกรมตัววิตามินอาหารผิวนะคะก็เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่ๆเขาแล้วเดี๋ยวเรานั่งรอแป๊บหนึ่งไปพบคุณหมอกันที่คลินิกบิลเลียนแคร์นะคะเวลาเดินเข้ามาแล้วรู้สึกสบายมากๆมีขนมด้วยบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตกแต่งได้โฮมมี่สุดๆเลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับวันนี้น้องฟุ๊กมาบิลเลียนแคร์คลินิกเนาะโอเควันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรครับที่เป็นเรื่องที่กังวลอยู่จริงๆแอบทราบมาว่าที่นี่มีการฉีดวิตามินแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ผิวไม่ค่อยดีมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกหน้าโทรมตาก็คล้ำพังไปหมดเลยค่ะก็เลยแบบสนใจอยากจะมาปรึกษาคุณหมอว่าทำยังไงดีถ้าเรื่องของวิตามินนะครับที่นี่จะมีตัวบิลเลียนดิเป็นวิตามินที่ดีที่สุดของที่นี่เลยเป็นตัวความเข้มข้นสูงช่วยเรื่องผิวขาวใสขึ้นโดยรวมของตัวทั้งหมดเลยแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวเนียนนุ่มขึ้นด้วยใช่ถ้าจะดิบวิตามินพี่แนะนำตัวนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่าในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าพวกเนี้ยกังวลด้วยเนาะถ้าอย่างนั้นตอนดีวิตามินเดี๋ยวพี่ให้ลองทำตัวบิลเลียนอันต้าดีฟตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการผลักวิตามินเข้าสู่ผิวหน้า จะได้เรื่องหน้าขาวใสด้วย พวกรอยสิวพวกผื่นจะดีขึ้นด้วย อ๋อดีเลย ใช่ครับ แล้วก็แอบจริงๆแอบกังวลนิดนึงแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีไหนตรงรอยย่นที่หน้าผากค่ะ รอยย่นที่หน้าผากของน้องฟุ๊กค่อนข้างเยอะเหมือนกัน น่าจะเป็นจากการที่เราติดในเรื่องของการเลิกคิ้วเป็นนิสัย ดังนั้นรอยพวกนี้มันจะลึกไปเรื่อยๆตามวัย ถ้าต้องการชะลอริ้วรอยตรงนี้นะครับหมอแนะนำฉีดเป็นตัวโบท็อกซ์ไปเลย โบท็อกซ์จะเข้าไปคลายกล้ามเนื้อของเราทำให้บริเวณหน้าผากเรากล้ามเนื้อคลายตัว แต่ว่าหมอจะใช้เทคนิคการฉีดที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ฉีดทำให้หน้าดูแข็ง ดังนั้นหน้าผากก็จะดูใสขึ้นด้วย หน้าผากจะดูกว้างขึ้นแล้วก็ริ้วรอยน้อยลงแบบเป็นธรรมชาติ ใช่ครับ จริงๆแอบกลัวเจ็บนิดนึงโบท็อกซ์ที่นี่เป็นไงบ้างคะ ถ้ากลัวเจ็บเดี๋ยวพี่หมอโอจะให้แปะยาชาก่อน ดังนั้นพอเราแปะยาชาเจ็บน้อยลงอยู่แล้ว แล้วเข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มที่เล็กมาก ดังนั้นเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวเองครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปรึกษากับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเริ่มทำทรีทเมนต์แล้วก็ฉีดวิตามินกันก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะทำทรีทเมนต์ตัว Brilliant Ultra Deep แล้วก็ฉีดวิตามินสูตรพิเศษของที่นี่ที่มีชื่อว่า Brilliant Drip กัน น้องฟุ๊กมีโรคประจำตัวแพ้ยาอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเนาะ เคยให้วิตามินมาก่อนไหมครับ ไม่เคยเลย ไม่ ค่ะ เคยเนาะ โอเค ไม่ต้องกังวลนะครับ นิดเดียวเหมือนมดกัด นี่นะคะพี่เขาก็กำลังทาคลีนเซอร์ให้อยู่เพื่อที่จะลบพวกเครื่องสำอางแล้วก็ครีมกันแดดที่เราทาไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าเนอะค่ะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง Ultra Deep Treatment นะคะ เป็นเครื่องที่จะช่วยผลักวิตามินเข้าสู่ผิวจะรู้สึกจิตๆนิดนึง ตัวนี้นะคะสบายหน้ามากเหมือนเอาก้อนน้ำแข็งมาเลยถูๆ เขาเรียกว่า Cryotherapy Blue Light ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ให้วิตามินตัว Billion Drip แล้วก็Ultra Billion Deep ไปแล้วสำหรับ Facial Treatment รู้สึกดีมาก เมื่อกี้พี่เขาเอาเครื่องเย็นๆมาวนที่หน้าแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนเอาน้ำแข็งมาถูๆรู้สึกดีมาก รู้สึกได้เลยว่าแบบรูขุมขนกระชับสบายหน้ามาก ค่ะเดี๋ยวเราจะไปฉีดโบท็อกซ์เดี๋ยวตอนนี้มาแปะยาชากันก่อน จะได้เจ็บน้อยลงเนาะอันนี้ต้องแปะนานไหมคะ 30 นาทีค่ะ 30 นาที มีน้องสาวมาทำด้วยอีกคนนึงค่ะ ฮัลโหลทำอะไรคะน้องอาย มีดีวิตามินผิวค่ะ ก็ให้ทานเตรียมขึ้นเวทีนะคะ เพื่อผิวที่สวยของเรา ใครนะคะที่ฉีดโบท็อกซ์ที่นี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นของปลอมหรือเปล่า เพราะว่าคุณหมอเนี่ยรับประกันเลยว่าเป็นของแท้แน่นอน ย้ายห้องลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมขึ้นเขียง แอบกลัวนะเนี่ย เรามีตัวนี้เป็นตัวที่จะให้กำลังใจเราในวันนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเตรียมพร้อมที่จะฉีดโบท็อกซ์นะคะ กับคุณหมอโอนะ เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะ ที่น้องฟุ๊กกังวลนะครับ เรื่องของริ้วรอยตรงหน้าผากเดี๋ยวคุณหมอก็จะใช้โบท็อกซ์นะครับในการฉีดคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้ไหนลองเลือกคิ้วให้คุณหมอดูนะครับ สังเกตว่าพอเลือกเราเส้นจะหนามาก ใช่ กล้ามเนื้อเราค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็เป็นคนติดเลือกคิ้ว การฉีดโบท็อกซ์จะทำให้เราคลายกล้ามเนื้อดังนั้นเราก็จะเลือกคิ้วได้น้อยลงรอยพวกนี้มันก็จะดูน้อยลงเองนะครับโอเค ได้ค่ะ เตรียมตัว A few moments later.
นี่ก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นเลยค่ะแล้วอย่างนี้ฉีดเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อคะคุณหมอ หลังฉีดโบท็อกซ์นะครับน้องปุ๊กจะต้องงดเรื่องของทานแอลกอฮอล์ ค่ะ งดออกกำลังกายหนักประมาณ1สัปดาห์นะครับแล้วก็งดเข้าซาวน่าอบเป็นน้ำนวดหน้า2สัปดาห์ ค่ะ งดการใช้น้ำอุ่นอาบน้ำล้างหน้า1สัปดาห์ อ๋อ นะครับส่วนผลของโบท็อกซ์เดี๋ยวรอสักประมาณ 3-4 วันถึงอาทิตย์หนึ่งจะเริ่มเห็นผล ค่ะ เห็นผลเต็มที่ตอน2สัปดาห์ อืม นะครับดังนั้นเดี๋ยวคุณหมอนัดอีกทีหนึ่ง2สัปดาห์นะครับ ได้ค่ะ เรามาดูผลกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เห็นเป็นจุดๆนิดนึงรอยเข็มเนาะก็เดี๋ยวไว้ติดตามผลกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ2อาทิตย์แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบคุณหมอ ดูความคืบหน้ากันแล้ว อาจจะลองฉีดวิตามินเพิ่มอีก1โดสเพราะว่าจริงๆอ่ะมันต้องครบ5ครั้งเนาะถึงจะเห็นผลแต่ว่าครั้งแรกที่ฉีดไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อน ก็คือเห็นผลแล้วอะว่าแบบผิวนุ่มขึ้นละเอียดขึ้นจริงๆแล้วรอบนี้เรามาเติมอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ฟุกก็อยู่กับคุณหมอโอนะคะ น้องฟุกมาดูผลหลังฉีดโบท็อกซ์หน้าผากไป2สัปดาห์เนาะ ค่ะ หลังฉีดเป็นไงบ้างครับ ก็ตอนแรกรู้สึกตึงๆนิดนึงเลิกคิ้วแบบไม่ค่อยถนัดแต่ว่าพอ1อาทิตย์ผ่านไปก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ โดยปกติโบท็อกซ์มันจะเห็นผลเต็มที่หลังฉีดประมาณ2สัปดาห์หลัง2สัปดาห์เดี๋ยวโบท็อกซ์จะคลายตัวแล้วดูธรรมชาติขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากฉีดก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 4-5 เดือน หลังจากนั้นเราก็ค่อยฉีดใหม่ถ้าเราชอบนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ ฮัลโหลวันนี้จะให้มาดูว่าโบท็อกเข้าที่แล้วรอยย่นหายไปเลย ทุกอย่างก็จะแบบธรรมชาติมากๆเหมือนที่คุณหมอบอกตอนแรกว่าที่นี่เขาใช้เทคนิคพิเศษแล้วเข็มที่นี่คือเหล็กมาก ตอนฉีดบอกเลยว่าทายาชาแบบเดียวใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บอีกเลยอะเพราะว่าเหมือนเข็มเล็กแล้วคุณหมอก็เทคนิคดีทำให้แบบรู้สึกสบายมากตอนฉีดก็คือไม่เจ็บถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแนะนำถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจไปใช้บริการที่ Brilliant Care Clinic เราแนะนำมากๆเลยนะแล้วเราก็สามารถแบบแอดไลน์ไปถามที่คลินิกถามข้อมูลถามอะไรได้หมดเลยเกี่ยวกับการโบท็อกซ์การฉีดผิวหรือว่าการทรีทเมนต์หน้ามีให้คำแนะนำตลอดเวลาเลยนะคะก็อยากจะฝาก Brilliant Care Clinic ด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณหมอขอบคุณพี่ๆด้วยที่ดูแลหน้าของเราอย่างดีนะคะน่ารักทุกคนเลยก็ขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ